สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับเรื่องเล่าจากอดีตพอดแคสต์ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปสำรวจเรื่องราวอันน่าทึ่งในหน้าประวัติศาสตร์โลกผมรู้สึกตื่นเต้นสุดๆเลยที่จะพาคุณดำดิ่งลงไปในยุคสมัยที่ยิ่งใหญ่และมีอิทธิพลอย่างมหาศาลต่ออารยธรรมจีนนั่นคือราชวงศ์ฮั่นครับคุณผู้ฟังเคยได้ยินคำว่าชาวฮั่นไหมครับหรือภาษาจีนฮั่นนั่นแหละครับคำว่าฮั่นที่เราได้ยินกันบ่อยๆนี้มีที่มาจากราชวงศ์นี้นี่แหละครับมันสำคัญขนาดที่ว่าชาวจีนส่วนใหญ่ในปัจจุบันยังคงเรียกตัวเองว่าชาวฮั่นเลยทีเดียวลองคิดดูสิครับว่ามันต้องยิ่งใหญ่และทิ้งมรดกอะไรไว้มากมายขนาดไหนกันถ้าพร้อมแล้วเอาละครับมาเริ่มการเดินทางย้อนเวลากลับไปเมื่อกว่า 2,200 ปีก่อนกันเลยดีกว่าเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเพราะเรื่องราวที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้เต็มไปด้วยการต่อสู้การช่วงชิงอำนาจความรุ่งเรืองความเสื่อมถอยและบทเรียนอันล้ำค่าที่ยังคงก้องกังวานมาจนถึงทุกวันนี้จากเท่าฐานสู่มังกรตัวใหม่กำเนิดราชวงศ์ฮั่นราชวงศ์ฮั่นตะวันตกคุณผู้ฟังยังจำราชวงศ์ฉินกันได้ไหมครับราชวงศ์ที่รวบรวมแผ่นดินจีนให้เป็นหนึ่งเดียวภายใต้การปกครองของจักรพรรดิผู้ทรงอำนาจอย่างฉินซีฮ่องเต้ใช่ครับราชวงศ์ที่สร้างกำแพงเมืองจีนอันยิ่งใหญ่แต่เหมือนกับเปลวเพลิงที่โชติช่วงชัชวาลเมื่อน้ำมันหมดไฟก็ย่อมมอดลงราชวงศ์ฉินที่ดูเหมือนจะแข็งแกร่งดุจเหล็กกล้ากลับล่มสลายลงอย่างรวดเร็วหลังการสิ้นพระชนม์ของฉินซีฮ่องเต้ความโหดร้ายกดขี่และนโยบายที่ไร้ซึ่งความเมตตาทำให้เกิดการกบฏลุกฮือขึ้นทั่วแผ่นดินราวกับพายุที่โหมกระหน่ำซัดบ้านเรือนให้พังทลายในท่ามกลางความโกลาหลนั้นมี2 บุคคลสำคัญที่พังงาดขึ้นมาเพื่อช่วงชิงอำนาจและอนาคตของแผ่นดินจีนนั่นคือหลิวปังและเซี่ยงยูหลิวปังฟังดูเหมือนชื่อชายหนุ่มธรรมดาใช่ไหมครับก็ถูกครับเขาเป็นเพียงชาวนาสามัญชนคนหนึ่งที่เติบโตมาในชนบทไม่มีการศึกษาที่สูงส่งไม่ได้มาจากตระกูลขุนนางแต่เขามีสิ่งที่สำคัญกว่านั้นครับนั่นคือความสามารถในการรวมคนมีเสน่ห์ในการดึงดูดผู้คนให้มาอยู่ข้างกายและที่สำคัญคือเขามีความเข้าใจในความเป็นอยู่ของประชาชนอย่างแท้จริงในทางกลับกันเซี่ยงอยู่คือขุนศึกผู้ยิ่งใหญ่เป็นทายาทของตระกูลขุนนางเก่าแก่แห่งแคว้นชูมีพละกำลังมหาศาลมีความสามารถในการรบเป็นเลิศแต่เขากลับเป็นคนยิงพยองดื้อรั้นและมักจะมองข้ามความสำคัญของการบริหารปกครองการต่อสู้ระหว่างหลิวปังและเซี่ยงอยู่นั้นกินเวลานานหลายปีถูกเรียกว่าสงครามชูฮั่นมันคือมหากาพย์แห่งการหักเหลี่ยมเฉือนคมการวางแผนกลศึกและการต่อสู้ที่ดุเดือดคุณผู้ฟังคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะครับชายชาวนาผู้ถ่อมตนแต่มีวิสัยทัศน์หรือขุนศึกผู้เก่งกาจแต่ขาดความเข้าใจในใจคนคำตอบคือหลิวปังครับในที่สุดเขาก็สามารถเอาชนะเซี่ยงอยู่ได้อย่างเด็ดขาดและในปี 202 ปีก่อนคริสตกาลหลิวปังก็สถาปนาตนขึ้นเป็นจักรพรรดิกาวจู่แห่งราชวงศ์ฮั่นครับนี่คือจุดเริ่มต้นของยุคทองที่ยาวนานกว่า 400 ปีนโยบายแรกเริ่มการฟื้นฟูและสร้างรากฐานลองจินตนาการดูนะครับว่าหลังจากสงครามที่ยืดเยื้อมานานบ้านเมืองจะอยู่ในสภาพไหนแน่นอนครับว่าย่อมต้องบอบช้ำประชาชนอดอยากและเศรษฐกิจย่ำแย่จักรพรรดิเกาจูรู้ดีถึงสถานการณ์นี้ครับพระองค์จึงทรงดำเนินนโยบายที่เน้นการฟื้นฟูประเทศชาติเป็นหลักสิ่งที่พระองค์ทำคือ 1. ลดภาษีและผ่อนปรนกฎหมายเพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสพักฟื้นมีเวลาทำมาหากินและไม่ต้องแบกรับภาระหนักจนเกินไปคุณผู้ฟังว่าดีไหมครับแตกต่างจากราชวงศ์ฉินลิบลับเลย 2. ส่งเสริมการเกษตรเป็นรากฐานสำคัญของเศรษฐกิจในยุคนั้นการสนับสนุนให้ประชาชนกลับมาเพาะปลูกอย่างจริงจังทำให้เกิดความมั่นคงทางอาหาร 3. การกระจายอำนาจบางส่วนแม้จะยังคงเป็นระบอบจักรพรรดิที่รวมศูนย์อำนาจแต่พระองค์ก็ทรงแต่งตั้งโอรสและขุนนางที่จงรักภักดีให้ไปปกครองหัวเมืองต่างๆในฐานะอ๋องหรือกษัตริย์เพื่อช่วยในการบริหารและป้องกันการกบฏคุณผู้ฟังว่าอันนี้เป็นดาบสองคมไหมครับใช่แล้วครับแม้จะช่วยให้บริหารง่ายขึ้นในระยะแรกแต่ในอนาคตก็เป็นบ่อเกิดของปัญหาความขัดแย้งระหว่างราชสำนักกับหัวเมืองได้ 4. ให้ความสำคัญกับประชาชน
ด้วยความที่พระองค์มาจากชนชั้นสามัญชนพระองค์จึงเข้าใจหัวอกประชาชนเป็นอย่างดีนโยบายต่างๆจึงมักคำนึงถึงความอยู่ดีกินดีของราษฎรซึ่งนี่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ราชวงศ์ฮั่นได้รับการสนับสนุนอย่างท่วมท้นหลังจากจักรพรรดิเกาจูสวรรคตก็ถึงคราวของพระนางหลี่หรือจักรพรรดินีหลี่ผู้เป็นมเหสีของพระองค์ครับเรื่องราวของพระนางหลี่นี่ก็จัดจ้านไม่แพ้ใครเลยพระนางทรงเป็นสตรีที่เข้มแข็งเด็ดขาดและทรงอิทธิพลอย่างมากในช่วงต้นราชวงศ์ฮั่นทรงกุมอำนาจเบ็ดเสร็จในฐานะผู้สำเร็จราชการแทนโอรสและทรงปกครองบ้านเมืองด้วยความเฉียบขาดบางครั้งก็ออกจะโหดเหี้ยมไปบ้างแต่ก็ถือว่าทรงรักษาสถานะของราชวงศ์ฮั่นให้มั่นคงได้ในช่วงเวลาที่เปราะบางครับหลังจากยุคของพระนางหลี่ก็เข้าสู่ยุคที่เรียกว่ายุคแห่งเหวินจิ่งครับยุคทองแห่งความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรืองที่วางรากฐานให้กับราชวงศ์ฮั่นให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีกจักรพรรดิเหวินและจักรพรรดิจิ่งสองจักรพรรดิผู้ทรงคุณธรรมนี้ได้สานต่อนโยบายลดภาษีลดภาระประชาชนและเน้นการพัฒนาเศรษฐกิจทำให้บ้านเมืองสงบสุขประชาชนอิ่มหนำสำราญและคลังหลวงก็มั่งคั่งขึ้นเรื่อยๆลองนึกภาพดูสิครับว่ามันคือช่วงเวลาที่แผ่นดินจีนได้พักหายใจและเตรียมพร้อมสำหรับก้าวที่ยิ่งใหญ่ต่อไปคุณผู้ฟังรู้สึกถึงพลังที่ก่อตัวขึ้นไหมครับใช่แล้วครับนี่คือการสร้างรากฐานที่มั่นคงก่อนที่จะพุ่งทะยานสู่จุดสูงสุดยุคทองแห่งการขยายอำนาจจักรพรรดิอู่ตี้ผู้เกรียงไกรถ้าให้ผมเลือกจักรพรรดิฮั่นที่โดดเด่นที่สุดเพียงพระองค์เดียวผมคงต้องยกให้จักรพรรดิอู่ตี้ครับพระองค์ทรงขึ้นครองราชย์ในปี 141 ปีก่อนคริสตกาลและทรงนำราชวงศ์ฮั่นไปสู่จุดสูงสุดแห่งอำนาจและอิทธิพลอย่างแท้จริงถ้าจักรพรรดิเหวินและจิ่งคือผู้ที่สร้างฐานรากอันแข็งแกร่งจักรพรรดิอู่ตี้ก็คือผู้ที่สร้างตึกระฟ้าให้สูงเสียดฟ้าครับแล้วจักรพรรดิอู่ตี้ทงทำอะไรบ้างที่ทำให้พระองค์กลายเป็นตำนานล่ะครับเตรียมจดไว้นะครับ 1. การขยายอาณาเขตและการทำสงครามศัตรูตัวฉกาจสงหนูคุณผู้ฟังครับทางตอนเหนือของจีนเนี่ยมีชนเผ่าเร่ร่อนที่แข็งแกร่งและดุร้ายมากๆครับพวกเขามักจะรุกรานชายแดนจีนอยู่เสมอสร้างความปั่นป่วนและเสียชีวิตให้กับชาวฮั่นมานักต่อนักพวกเขาคือชนเผ่าสงหนูครับเป็นภัยคุกคามที่ราชวงศ์ฮั่นรุ่นก่อนหน้าพยายามประนีประนอมมาตลอดแต่จักรพรรดิอู่ตี้ไม่ทรงยอมครับพระองค์ทรงตัดสินพระทัยทำสงครามขนาดใหญ่กับสงหนูทรงใช้กำลังทหารอย่างมหาศาลมีการส่งแม่ทัพผู้เก่งกาจอย่างไว่ชิงและฮั่วชุยปิ้งออกไปทำศึกนับครั้งไม่ถ้วนและในที่สุดก็สามารถผลักดันสงหนูให้ถอยร่นไปได้ถือเป็นการปลดเปลื้องภาระอันหนักอึ้งของอาณาจักรจีนไปได้ในระดับหนึ่งเลยครับบุกเบิกเส้นทางสายไหมคุณผู้ฟังครับสงครามกับสงหนูไม่ได้มีแค่การรบพุ่งอย่างเดียวครับจักรพรรดิอู่ตี้ส่งทูตชื่อจางเชียนออกเดินทางไปยังดินแดนทางตะวันตกเพื่อหาพันธมิตรมาช่วยรบกับสงหนูการเดินทางของจางเชียนนั้นแสนอันตรายและยาวนานมากครับแต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับยิ่งใหญ่เกินคาดเขาได้เปิดเผยให้ราชสำนักฮั่นได้รับรู้ถึงโลกภายนอกอันกว้างใหญ่ดินแดนที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนทั้งเอเชียกลางและเปอร์เซียและที่สำคัญที่สุดคือได้บุกเบิกเส้นทางสายไหมครับเส้นทางนี้ไม่ได้มีแค่การค้าขายผ้าไหมเท่านั้นนะครับแต่ยังเป็นเส้นทางแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเทคโนโลยีและศาสนาอีกด้วยลองคิดดูสิครับว่ามันเปลี่ยนแปลงโลกในยุคนั้นไปมากขนาดไหนยึดครองดินแดนทางใต้และตะวันออกนอกจากสงหนูแล้วจักรพรรดิอู่ตี้ยังทรงขยายอำนาจไปยังอาณาจักรหนานเยี่ยวทางตอนใต้ปัจจุบันคือบางส่วนของเวียดนามและโจซอนทางตะวันออกปัจจุบันคือเกาหลีทำให้ราชวงศ์ฮั่นกลายเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่และกว้างขวางที่สุดในโลกยุคนั้นเลยทีเดียวครับ 2. การปฏิรูปเศรษฐกิจการผูกขาดของรัฐเพื่อใช้เป็นทุนในการทำสงครามขนาดใหญ่จักรพรรดิอู่ตี้ทรงริเริ่มนโยบายผูกขาดสินค้าสำคัญคลันโดยรัฐไม่ว่าจะเป็นเกลือเหล็กและสุราครับฟังดูคุ้นๆไหมครับใช่ครับรัฐบาลในปัจจุบันหลายๆประเทศก็มีการผูกขาดสินค้าบางอย่างเหมือนกันการผูกขาดนี้ทำให้รัฐมีรายได้มหาศาลซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในการสนับสนุนกองทัพอันเกรียงไกรของพระองค์
การออกเหรียญกษาบมีการออกเหรียญกษาบที่เป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วทั้งจักรวรรดิทำให้การค้าขายสะดวกขึ้นและเศรษฐกิจมีเสถียรภาพมากขึ้น 3. การเชิดชูแนวคิดขงจื้อในยุคก่อนหน้าราชวงศ์ฉินเคยมีการเผาตำราฝังบัณฑิตที่ไม่เห็นด้วยกับแนวคิดของตนแต่จักรพรรดิอู่ตี้ทรงตัดสินพระทัยอย่างชาญฉลาดพระองค์ทรงเลือกแนวคิดขงจื้อให้เป็นอุดมการณ์หลักของรัฐครับเหตุผลคืออะไรครับก็เพราะแนวคิดขงจื้อวันเน้นเรื่องคุณธรรมจริยธรรมความกตัญญูความจงรักภักดีและความสัมพันธ์ในสังคมที่เป็นระเบียบซึ่งล้วนเป็นสิ่งที่ช่วยให้การปกครองราบรื่นและประชาชนอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขนั่นเองครับธงจัดตั้งสถาบันศึกษาบัณฑิตเพื่อฝึกอบรมข้าราชการตามหลักขงจื้อทำให้ราชวงศ์ฮั่นเต็มไปด้วยขุนนางที่มีความรู้ความสามารถและยึดมั่นในคุณธรรมในอุดมคติครับนี่คือการวางรากฐานระบบข้าราชการจีนที่ยั่งยืนมาอีกนับพันปีคุณผู้ฟังรู้สึกได้ถึงความยิ่งใหญ่ของจักรพรรดิอู่ตี้ไหมครับพระองค์ทรงเป็นทั้งนักรบนักปกครองและนักปฏิรูปแต่เหรียญย่อมมีสองด้านเสมอครับการทำสงครามอย่างต่อเนื่องแม้จะนำมาซึ่งชัยชนะและอาณาเขตที่กว้างขวางแต่ก็ใช้ทรัพยากรไปมหาศาลและสร้างภาระหนักอึ้งให้กับประชาชนไม่น้อยทำให้ในช่วงปลายรัชสมัยของพระองค์เองก็เริ่มมีปัญหาทางเศรษฐกิจและความไม่พอใจของประชาชนเกิดขึ้นบ้างแล้วครับความเสื่อมถอยของฮั่นตะวันตกและวาระสุดท้ายหลังจากยุคทองของจักรพรรดิอู่ตี้ราชวงศ์ฮั่นตะวันตกก็ค่อยๆเสื่อมถอยลงครับเหมือนกับร่างกายที่เหนื่อยล้าจากการตรากตรำทำงานหนักปัญหาหลักๆที่เกิดขึ้นคือ 1. ปัญหาเศรษฐกิจผลพวงจากการใช้จ่ายมหาศาลในสมัยจักรพรรดิอู่ตี้ทำให้คลังหลวงร่อยหรอประชาชนต้องแบกรับภาษีมากขึ้น 2. ความขัดแย้งในราชสำนักอิทธิพลของเหล่าขุนนางและตระกูลขุนนางเริ่มมีมากขึ้นมีการโช่งชิงอำนาจกันเองสร้างความไม่มั่นคงภายใน 3. การแทรกแซงของเหล่าขันทีและพระญาติฝ่ายในนี่เป็นปัญหาคลาสสิกของราชสำนักจีนเลยครับเมื่อจักรพรรดิอ่อนแอหรือธงพระเยาว์บรรดาขันทีหรือพระญาติฝ่ายพระราชมารดาตระกูลหลิ่วในยุคแรกก็เป็นตัวอย่างหนึ่งมักจะเข้ามามีอิทธิพลในการบริหารราชการและแน่นอนครับว่ามักจะนำมาซึ่งการคอร์รัปชันและการกดขี่ประชาชนสถานการณ์ที่เปราะบางนี้เปิดโอกาสให้บุคคลหนึ่งก้าวขึ้นมาฉวยโอกาสครับเขาคือหวังหมั่งผู้พยายามปฏิรูปแต่ล้มเหลวราชวงศ์ซินหวังหมั่งเป็นญาติของจักรพรรดินีองค์หนึ่งครับด้วยความที่ราชวงศ์ฮั่นตะวันตกกำลังอ่อนแอพระองค์ทรงใช้โอกาสนี้ค่อยๆสร้างอิทธิพลและบารมีจนในที่สุดในปีคศ9ก็ทรงปลดจักรพรรดิฮั่นองค์สุดท้ายของฮั่นตะวันตกออกแล้วสถาปนาตนเองขึ้นเป็นจักรพรรดิแห่งราชวงศ์ซินครับซึ่งหมายถึงราชวงศ์ใหม่หวังหมั่งมีความคิดที่จะปฏิรูปประเทศอย่างจริงจังครับเขาเชื่อว่าตัวเองคือผู้ที่จะนำพาจีนกลับไปสู่ความรุ่งโรจน์ในอดีตตามแนวคิดของขงจื้อที่เขาเชิดชูมากๆนโยบายปฏิรูปที่สำคัญของหวังหมั่งคือ 1. การปฏิรูปที่ดินเขาพยายามยึดที่ดินของขุนนางและเศรษฐีมาแจกจ่ายให้แก่ชาวนาผู้ยากไร้เพื่อลดความเหลื่อมล้ำและลดการผูกขาดที่ดินคุณผู้ฟังว่าดีไหมครับฟังดูเป็นนโยบายที่ดีมากๆเลยนะครับแต่ในทางปฏิบัติแล้วมันกลับสร้างความไม่พอใจให้กับชนชั้นสูงมหาศาลและการดำเนินการก็เต็มไปด้วยความยุ่งยากซับซ้อนชาวนาหลายคนก็ไม่ได้รับประโยชน์จริงอย่างที่หวังไว้ 2. การปฏิรูปสกุลเงินเขามีการออกเหรียญกษาบใหม่หลายครั้งซึ่งทำให้เกิดความสับสนวุ่นวายทางเศรษฐกิจผู้คนไม่รู้จะใช้เงินสกุลไหนดีและยังเกิดปัญหาเงินเฟ้ออีกด้วย 3. การผูกขาดของรัฐคล้ายกับจักรพรรดิอู่ตี้แต่หวังหมั่งทำในระดับที่เข้มงวดกว่าคุณผู้ฟังคงเดาได้ใช่ไหมครับว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรใช่ครับนโยบายปฏิรูปของหวังหมั่งที่ดูเหมือนจะดีในทฤษฎีกลับล้มเหลวไม่เป็นท่าในทางปฏิบัติเขาไม่สามารถเข้าใจความซับซ้อนของเศรษฐกิจและสังคมได้อย่างถ่องแท้อีกทั้งการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวดและไม่ยืดหยุ่นก็สร้างความไม่พอใจให้กับคนทุกชนชั้นซ้ำเติมด้วยภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมความอดอยากและโรคระบาดทำให้ประชาชนล้มตายเป็นจำนวนมากความไม่พอใจของประชาชนปะทุขึ้นกลายเป็นการกบฏครั้งใหญ่ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกบฏคิ้วแดงที่มีสัญลักษณ์เป็นคิ้วที่ถูกย้อมเป็นสีแดงพวกเขาคือกลุ่มชาวนาผู้สิ้นหวังที่ลุกฮือขึ้นมาต่อต้านรัฐบาลหวังหมั่งในที่สุดในปีคศ23หวังหมั่งก็ถูกโค่นล้มและถูกสังหารโดยกบฏคิ้วแดงราชวงศ์ซินที่เขาตั้งขึ้นมาเพียง14ปีก็ถึงการอวสานลงครับช่างเป็นบทเรียนที่น่าเศร้าสำหรับผู้ที่พยายามจะปฏิรูปโดยขาดความเข้าใจอย่างแท้จริงเลยนะครับหลังจากราชวงศ์ซินล่มสลายแผ่นดินจีนก็กลับเข้าสู่ยุคแห่งความโกลาหลอีกครั้งครับมีกลุ่มผู้กบฏมากมายที่ต่างพยายามช่วงชิงอำนาจแต่ในบรรดาผู้กบฏเหล่านั้นมีชายหนุ่มคนหนึ่งที่ผงาดขึ้นมาด้วยความสามารถที่โดดเด่นเขาคือหลิวซิ่วครับคุณผู้ฟังครับหลิวซิ่วผู้นี้ก็เป็นเชื้อพระวงศ์ของราชวงศ์ฮั่นเดิมครับแต่ไม่ใช่สายตรงที่สำคัญอะไรนักเขาเป็นผู้ที่มีความสามารถทางด้านการรบและการปกครองมีวิสัยทัศน์และที่สำคัญคือเขามีความเมตตาและเข้าใจประชาชนไม่เหมือนหวังหมั่งที่ดูเหมือนจะห่างไกลจากความเป็นจริงหลิวซิ่วสามารถรวบรวมกำลังผู้คนเอาชนะกลุ่มกบฏต่างๆและปราบปรามขุนศึกที่ช่วงชิงอำนาจจนกระทั่งสามารถรวบรวมแผ่นดินจีนได้อีกครั้งและในปีคศ205ก็ทรงสถาปนาตนเองขึ้นเป็นจักรพรรดิกวงอูและฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่นขึ้นมาใหม่นี่คือจุดเริ่มต้นของราชวงศ์ฮั่นตะวันออกครับโดยมีการย้ายเมืองหลวงจากฉางอานในฮั่นตะวันตกไปยังลกเอียงลู่ย่องทางตะวันออกจึงเป็นที่มาของชื่อฮั่นตะวันออกหรือฮั่นหลังการฟื้นฟูครั้งนี้ถือเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากนะครับแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นและศักยภาพของอารยธรรมจีนที่สามารถฟื้นตัวจากความโกลาหลได้อย่างรวดเร็วจักรพรรดิกวงอู่ทรงเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตครับพระองค์ทรงดำเนินนโยบายที่เน้นการฟื้นฟูและสร้างเสถียรภาพให้กับประเทศอีกครั้ง 1. ลดภาระประชาชนทรงลดภาษีและยกเว้นหนี้สินกับชาวนาเพื่อให้พวกเขากลับมามีชีวิตที่ดีขึ้นอีกครั้ง 2. ยกเลิกการผูกขาดของรัฐทรงยกเลิกการผูกขาดเกลือและเหล็กบางส่วนเพื่อส่งเสริมการค้าเสรีและลดอำนาจของรัฐในการควบคุมเศรษฐกิจมากเกินไป 3. ลดอำนาจขุนนางและชนชั้นสูงทรงจำกัดอำนาจของตระกูลขุนนางใหญ่ๆเพื่อป้องกันการช่วงชิงอำนาจในราชสำนัก 4. ให้ความสำคัญกับการศึกษาและแนวคิดขงจื้อทรงสานต่อการเชิดชูแนวคิดขงจื้อและส่งเสริมการศึกษาเพื่อผลิตข้าราชการที่มีคุณภาพในรัชสมัยของจักรพรรดิกวงอู่และจักรพรรดิองค์ต่อๆมาในช่วงต้นราชวงศ์ฮั่นตะวันออกเช่นจักรพรรดิหมิงตี้และจักรพรรดิจางตี้บ้านเมืองกลับมาสงบสุขและเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งเรียกได้ว่ายุคแห่งกวงอู่หมิงจางคล้ายกับยุคเหวินจิงในฮั่นตะวันตกเลยครับเส้นทางสายไหมในยุคฮั่นตะวันออกความรุ่งเรืองทางตะวันตกแม้ฮั่นตะวันออกจะเน้นการฟื้นฟูภายในแต่เส้นทางสายไหมก็ยังคงเป็นเส้นทางการค้าที่สำคัญอย่างยิ่งครับในช่วงนี้มีบุคคลสำคัญที่ทำให้ชื่อเสียงของจีนแผ่ขยายไปยังดินแดนตะวันตกอีกครั้งนั่นคือปันเชาแม่ทัพผู้เก่งกาจปันเชาเป็นผู้บัญชาการทหารที่ถูกส่งไปประจำการที่ดินแดนตะวันตกปัจจุบันคือเอเชียกลางครับเขาสามารถรักษาเส้นทางสายไหมให้ปลอดภัยจากการรุกรานของชนเผ่าต่างๆและยังสามารถขยายอิทธิพลของฮั่นไปยังดินแดนตะวันตกได้อย่างกว้างขวางเขาเป็นผู้ที่ทำให้ชื่อเสียงและอำนาจของราชวงศ์ฮั่นเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกตะวันตกในยุคนั้นเลยทีเดียวครับลองนึกภาพดูสิครับว่าผู้คนจากหลากหลายวัฒนธรรมมารวมตัวกันตามเส้นทางสายไหมแลกเปลี่ยนสินค้าความรู้และเรื่องเล่ามันคือยุคโลกาภิวัตน์ยุคแรกๆเลยก็ว่าได้ครับความเสื่อมถอยของฮั่นตะวันออกวงจรแห่งปัญหาเดิมๆคุณผู้ฟังครับดูเหมือนว่าประวัติศาสตร์มักจะซ้ำรอยเสมอใช่ไหมครับหลังจากช่วงเวลาแห่งความรุ่งเรืองราชวงศ์ฮั่นตะวันออกก็เริ่มเผชิญกับปัญหาเดิมๆที่เคยนำไปสู่ความล่มสลายของฮั่นตะวันตกครับปัญหาหลักๆที่กัดกินราชวงศ์ฮั่นตะวันออกคือ 1. การแทรกแซงของพระญาติฝ่ายในและขันทีเมื่อจักรพรรดิองค์ใดทรงพระเยาว์หรืออ่อนแอก็มักจะมีกลุ่มอำนาจเข้ามาแทรกแซงการบริหารราชการในยุคฮั่นตะวันออกปัญหานี้หนักหนาสาหัสกว่าฮั่นตะวันตกเสียอีกครับ
พระญาติฝ่ายในตระกูลของพระราชมารดาหรือมเหสีมักจะเข้ามามีอำนาจล้นฟ้ามีการแต่งตั้งญาติพี่น้องให้ดำรงตำแหน่งสำคัญและบางครั้งก็ใช้อำนาจในทางมิชอบเหล่าขันทีซึ่งเป็นผู้รับใช้ใกล้ชิดของจักรพรรดิเริ่มมีอำนาจมากขึ้นเรื่อยๆพวกเขาสามารถเข้าถึงจักรพรรดิได้โดยตรงและมักจะยุยงให้จักรพรรดิออกคำสั่งที่เอื้อประโยชน์แก่ตนเองทำให้เกิดการคอร์รัปชันการซื้อขายตำแหน่งและการกดขี่ประชาชนอย่างหนักการต่อสู้ระหว่างกลุ่มอำนาจเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นระหว่างตระกูลพระญาติฝ่ายในกับกลุ่มขันทีหรือระหว่างข้าราชการผู้ซื่อสัตย์กับกลุ่มขันทีทำให้ราชสำนักเต็มไปด้วยความขัดแย้งวุ่นวายและขาดเสถียรภาพอย่างรุนแรงคุณผู้ฟังคิดว่าประชาชนจะรู้สึกอย่างไรครับเมื่อเห็นผู้ปกครองทะเลาะกันเองแทนที่จะสนใจทุกสุขของราษฎร 2. การคอร์รัปชันและภาษีที่หนักขึ้นเมื่อกลุ่มอำนาจในราชสำนักแย่งชิงผลประโยชน์กันการคอร์รัปชันก็แพร่หลายไปทั่วทั้งระบบข้าราชการโกงกินประชาชนถูกรีดไถภาษีอย่างหนักจนแทบไม่มีจะกิน 3. ความอดอยากและภัยธรรมชาติเหมือนกับในยุคหวังหม่างครับภัยธรรมชาติยังคงเป็นปัจจัยสำคัญที่ซ้ำเติมความทุกข์ยากของประชาชนเมื่อการบริหารจัดการของรัฐล้มเหลวการช่วยเหลือประชาชนก็ทำได้ไม่ทั่วถึงทำให้เกิดความอดอยากและการอพยพย้ายถิ่นฐานฟางเส้นสุดท้ายกบฏโจรโพกผ้าเหลืองเมื่อความอดอยากความไม่ยุติธรรมและความไม่มั่นคงในราชสำนักถึงขีดสุดก็ย่อมเกิดการประทุขึ้นครั้งใหญ่ครับในปีค.ศ. 184กบฏโจรโพกผ้าเหลืองก็ประทุขึ้นทั่วแผ่นดินจีนทำไมถึงเรียกว่าโจรโพกผ้าเหลืองล่ะครับก็เพราะกลุ่มกบฏเหล่านี้จะโพกผ้าสีเหลืองบนศีรษะเป็นสัญลักษณ์ครับผู้นำของกบฏกลุ่มนี้คือจางเจียวซึ่งเป็นผู้นำลัทธิเต๋าที่ชื่อว่าไท่ผิงเต่าวิถีแห่งความสงบสุขยิ่งใหญ่เขาอ้างว่ามีพลังวิเศษและสามารถรักษาโรคได้ดึงดูดผู้คนจำนวนมากที่สิ้นหวังให้มาร่วมกับเขากบฏโจรโพกผ้าเหลืองไม่ใช่แค่การก่อจลาจลธรรมดานะครับแต่เป็นสงครามประชาชนครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์จีนครับพวกเขาต้องการล้มล้างราชวงศ์ฮั่นที่เสื่อมทรามและสร้างยุคใหม่ที่สงบสุขและยุติธรรมแม้ว่ากบฏโจรโพกผ้าเหลืองจะถูกปราบปรามลงได้ในที่สุดแต่การปราบปรามครั้งนี้กลับสร้างปัญหาที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมครับเพราะอะไรล่ะครับเมื่อราชสำนักฮั่นอ่อนแอเกินกว่าจะปราบปรามกบฏได้ด้วยตนเองก็ต้องขอความช่วยเหลือจากบรรดาขุนศึกทั่วประเทศที่ต่างก็มีกองกำลังเป็นของตัวเองขุนศึกเหล่านี้อาสารวมกำลังกันมาปราบกบฏและเมื่อกบฏถูกปราบปรามแล้วอำนาจของพวกเขาก็ยิ่งเพิ่มพูนขึ้นลองคิดดูสิครับว่าเมื่อขุนศึกแต่ละคนมีกองกำลังเป็นของตัวเองมีดินแดนภายใต้อำนาจและเห็นว่าราชสำนักอ่อนแอพวกเขาจะทำอะไรต่อไปใช่แล้วครับพวกเขาต่างก็เริ่มช่วงชิงอำนาจกันเองจุดจบของราชวงศ์ฮั่นสู่ยุคสามก๊กสถานการณ์หลังจากกบฏโจรโพกผ้าเหลืองปะทุขึ้นและราชสำนักฮั่นไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ทำให้เกิดการแตกแยกครั้งใหญ่ครับบรรดาขุนศึกผู้ทรงอำนาจต่างก็ตั้งตัวเป็นใหญ่ในพื้นที่ของตนเองและเริ่มทำสงครามแย่งชิงอำนาจกันอย่างดุเดือดบุคคลสำคัญในยุคนี้ที่เราทุกคนน่าจะรู้จักกันดีก็คือตั่งโต๊ะขุนศึกผู้โหดเหี้ยมที่เข้ายึดอำนาจในเมืองหลวงโลกเอียงและควบคุมจักรพรรดิหุ่นเชิดอย่างจักรพรรดิเซี่ยนตี้ซึ่งเป็นจักรพรรดิองค์สุดท้ายของฮั่นตะวันออกโจโฉนักยุทธศาสตร์ผู้เก่งกาจและทะเยอทะยานเขาสามารถรวบรวมกำลังพลได้อย่างรวดเร็วและค่อยๆสร้างฐานอำนาจขึ้นมาเขาใช้จักรพรรดิเซี่ยนตี้เป็นเครื่องมือในการควบคุมเหล่าขุนศึกคนอื่นๆและออกคำสั่งในนามของราชสำนักฮั่นเล่าปีชายผู้ที่อ้างว่าเป็นเชื้อพระวงศ์ฮั่นโดยตรงเป็นคนที่มีคุณธรรมและดึงดูดผู้คนที่มีความสามารถให้มาร่วมอุดมการณ์เขาได้รับความช่วยเหลือจากกวนอูเตียวหุยและจูกัดเหลียงซุนกวนผู้ปกครองดินแดนทางใต้ของจีนเขาสามารถสร้างอาณาจักรที่มั่นคงขึ้นมาได้ในบริเวณลุ่มแม่น้ำแยงซีเกียงการช่วงชิงอำนาจระหว่างขุนศึกเหล่านี้ดำเนินไปอย่างยาวนานและซับซ้อนครับมีทั้งการจัดตั้งพันธมิตรการหักหลังการวางแผนกลศึกที่ชาญฉลาดและการต่อสู้ที่ดุเดือดนับไม่ถ้วนในที่สุดอำนาจของราชสำนักฮั่นก็หมดลงอย่างสมบูรณ์ครับในปีค.ศ. 220
โจผี บุตรชายของโจโฉได้บีบบังคับให้จักรพรรดิเซียนตี้สละราชสมบัติและสถาปนาตนเองขึ้นเป็นจักรพรรดิแห่งราชวงศ์วุยครับนี่คือการสิ้นสุดอย่างเป็นทางการของราชวงศ์ฮั่นที่ดำรงอยู่มานานกว่า 400 ปี และเป็นจุดเริ่มต้นของยุคที่น่าสนใจอีกยุคหนึ่งในประวัติศาสตร์จีนนั่นคือยุคสามก๊กนั่นเองครับซึ่งเป็นเรื่องราวที่ซับซ้อนและน่าติดตามไม่แพ้กันเลยทีเดียวคุณผู้ฟังครับแม้ราชวงศ์ฮั่นจะล่มสลายไปแล้วแต่ผลกระทบและมรดกที่ทิ้งไว้กลับยิ่งใหญ่และสำคัญอย่างยิ่งต่ออารยธรรมจีนและยังคงสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันลองคิดดูสิครับว่าอะไรบ้างที่ราชวงศ์ฮั่นสร้างไว้และยังคงอยู่กับเราจนทุกวันนี้ 1. เอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมและชาติพันธุ์ชาวฮั่นนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับคำว่าฮั่นไม่ได้เป็นเพียงชื่อราชวงศ์แต่กลายเป็นชื่อเรียกกลุ่มชาติพันธุ์หลักของจีนครับชาวจีนส่วนใหญ่ในปัจจุบันเรียกตัวเองว่าชาวฮั่นและอ้างอิงถึงวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของราชวงศ์ฮั่นว่าเป็นรากฐานของอัตลักษณ์ของพวกเขาลองคิดดูสิครับว่ามันทรงพลังขนาดไหนที่ชื่อราชวงศ์หนึ่งสามารถกลายเป็นชื่อชนชาติได้ 2. การรวมศูนย์อำนาจและระบบการปกครองราชวงศ์ฮั่นได้สานต่อแนวคิดการรวมศูนย์อำนาจจากราชวงศ์ฉินแต่ปรับให้มีความยืดหยุ่นและเป็นมนุษย์มากขึ้นระบบข้าราชการใช้แนวคิดขงจื้อในการคัดเลือกและฝึกอบรมข้าราชการผ่านการสอบคัดเลือกแม้จะยังไม่สมบูรณ์เท่าในยุคหลังแต่ก็เป็นรากฐานสำคัญทำให้ราชการจีนมีระบบระเบียบและมีประสิทธิภาพมากขึ้นนี่คือระบบที่ใช้สืบทอดกันมาอีกนับพันปีระบบมณฑลและอำเภอรูปแบบการแบ่งเขตการปกครองเป็นมณฑลจังหวัดและอำเภอที่ราชวงศ์ฮั่นวางรากฐานไว้ก็ยังคงใช้มาจนถึงทุกวันนี้ครับ 3. เส้นทางสายไหมและการเชื่อมโลกการบุกเบิกเส้นทางสายไหมไม่ได้เป็นแค่เส้นทางค้าแต่เป็นสะพานเชื่อมวัฒนธรรมระหว่างจีนกับโลกตะวันตกการแลกเปลี่ยนสินค้าความรู้และความคิดผ่านเส้นทางนี้มีอิทธิพลอย่างมหาศาลต่อการพัฒนาของอารยธรรมทั้งสองฝั่ง 4. ความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีราชวงศ์ฮั่นเป็นยุคที่มีการประดิษฐ์คิดค้นที่สำคัญมากมายการประดิษฐ์กระดาษโดยไช่หลุนถือเป็นการปฏิวัติการบันทึกข้อมูลและมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อการพัฒนาการศึกษาและวิทยาศาสตร์ทั่วโลกครับลองคิดดูสิครับว่าโลกนี้จะเป็นอย่างไรถ้าไม่มีกระดาษเข็มทิศแม้จะยังไม่ใช่เข็มทิศที่ใช้เดินเรือแต่ก็เป็นต้นแบบที่สำคัญเครื่องตรวจจับแผ่นดินไหวโดยจางเหิงนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ซับซ้อนและน่าทึ่งมากในยุคนั้นความก้าวหน้าทางดาราศาสตร์และคณิตศาสตร์มีการพัฒนาปฏิทินที่แม่นยำและมีความเข้าใจในหลักการทางคณิตศาสตร์มากขึ้นการแพทย์มีการเขียนตำราทางการแพทย์ที่สำคัญเช่นคัมภีร์ว่าด้วยโรคเกี่ยวกับความเย็นซึ่งเป็นรากฐานของการแพทย์แผนจีน 5. ศิลปะและวรรณกรรมราชวงศ์ฮั่นมีพัฒนาการทางศิลปะที่โดดเด่นไม่ว่าจะเป็นภาพเขียนรูปปั้นและงานแกะสลักวรรณกรรมและประวัติศาสตร์มีการรวบรวมและเขียนประวัติศาสตร์จีนอย่างเป็นระบบเป็นครั้งแรกโดยเฉพาะอย่างยิ่งซื่อหม่าเชียนผู้เขียนบันทึกประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ฉีจีซึ่งถือเป็นบิดาแห่งวิชาประวัติศาสตร์จีนงานของเขาเป็นต้นแบบให้การเขียนประวัติศาสตร์จีนในยุคต่อๆมา 6. แนวคิดขงจื้อการที่จักรพรรดิอู่ตี้ทรงยกให้แนวคิดขงจื้อเป็นอุดมการณ์หลักของรัฐทำให้แนวคิดนี้ฝังรากลึกในสังคมจีนและกลายเป็นรากฐานทางความคิดจริยธรรมและวัฒนธรรมของชาวจีนมานานกว่า 2,000 ปีแม้กระทั่งในปัจจุบันแนวคิดเรื่องความกตัญญูความเคารพผู้ใหญ่และความสามัคคีก็ยังคงเป็นส่วนสำคัญของสังคมจีนคุณผู้ฟังครับแค่ลองคิดดูว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาแล้วกว่า 2,000 ปีและยังคงส่งอิทธิพลมาถึงปัจจุบันมันน่าทึ่งไหมครับราชวงศ์ฮั่นเป็นมากกว่าแค่ยุคสมัยหนึ่งในประวัติศาสตร์จีนแต่มันคือยุคที่หล่อหลอมความเป็นจีนให้เป็นอย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้เรื่องราวของราชวงศ์ฮั่นสอนให้เราเห็นว่าผู้นำที่ดีคือผู้ที่เข้าใจประชาชนและสร้างรากฐานที่มั่นคงการขยายอำนาจแม้จะนำมาซึ่งความยิ่งใหญ่แต่ก็ต้องแลกมาด้วยต้นทุนความขัดแย้งภายในโดยเฉพาะการแย่งชิงอำนาจในราชสำนักเป็นบ่อนทำลายที่ร้ายกาจที่สุด
นวัตกรรมคือกุญแจสำคัญสู่ความก้าวหน้า ปรัชญาและวัฒนธรรม มีอำนาจในการหล่อหลอมผู้คนและสังคมให้เป็นหนึ่งเดียว คุณผู้ฟังครับ หวังว่าเรื่องราวของราชวงศ์ฮั่นที่ผมเล่าให้ฟังวันนี้ จะทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้น และเห็นภาพความยิ่งใหญ่ของยุคสมัยนี้ได้ชัดเจนขึ้นนะครับ บางทีเราอาจจะเห็นเงาสะท้อนของเหตุการณ์ในอดีต กับสิ่งที่เราเผชิญอยู่ในปัจจุบันได้ชัดเจนขึ้นนะครับ คุณว่าไหม สำหรับวันนี้เรื่องเล่าจากอดีตต้องขอลาไปก่อน แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ในตอนหน้าผมจะพาคุณไปสำรวจเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจอีกนั้น ต้องรอติดตามกันนะครับ อย่าลืมกดติดตาม และแบ่งปันเรื่องราวนี้ให้เพื่อนๆที่สนใจประวัติศาสตร์ได้ฟังกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ